ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอรนงค์เชื่อมวงศ์หมู่เรียน 57/6 รหัสนักศึกษา 574110148สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววินิกาทองยอดโรงเรียน 57/6 รหัสนักศึกษา 574110115ดิฉันนางสาวอาริยาจันทมองหมู่เรียน 57/6 รหัสนักศึกษา 574110150 ค่ะ ดิฉันนางสาวกิตยากรเมธินีชาวลิตหมู่เรียน 57/6 รหัสนักศึกษา 574110152 ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาสอนเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ โดยผู้ฟังของเราชื่อนางสาวปรพันธ์มาจากเอกรปศค่ะคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นคลื่นตามขวางเกิดจากคลื่นแม่เหล็กและคลื่นไฟฟ้าตั้งฉากกันเคลื่อนที่โดยไม่อาศัยตัวกลางทำให้เคลื่อนที่ในสุญญากาศได้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามีความถี่ต่อเนื่องกันเป็นช่วงกว้างเรียกความถี่เหล่านั้นว่าสเปกตรัมคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถแบ่งความยาวคลื่นได้เป็น 2 ช่วงคลื่น 1. ช่วงคลื่นยาว 2. ช่วงคลื่นสั้น ช่วงคลื่นยาวก็จะได้แก่คลื่นเรดิโอคลื่นไมโครเวฟคลื่นอินฟราเรดแล้วก็คลื่นวิซิเบิลค่ะคลื่นวิซิเบิลเนี่ยคือเป็นคลื่นที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแบ่งออกเป็น3สีได้แก่สีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะส่วนคลื่นช่วงสั้นก็จะได้แก่คลื่นเอ็กซเรย์คลื่นอุลตราไวโอเลตแล้วก็คลื่นแกมมาค่ะ ขึ้นไมโครเวฟมีประโยชน์อย่างไร ก็อย่างเช่นเครื่องไมโครเวฟที่เอาใช้ไว้อุ่นอาหารนะคะ เรานะคะใช้กล้องในการถ่ายรูปค่ะแต่นักวิทยาศาสตร์ใช้กล้องที่มีพลังงานสูงในการถ่ายรูป ซึ่งเรียกภาพถ่ายนี้ว่าสเปกโทรมิเตอร์ค่ะ ใช้วัดและตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เช่นคุณภาพน้ำนะคะ แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ค่ะ การถ่ายภาพของกล้องสเปกโทรมิเตอร์นะคะ เราจะติดที่ดาวเทียมหรือเครื่องบินนะคะ การสะท้อนพลังงานมีความยาวคลื่นต่างกันของพืชดินและน้ำนะคะ เราสามารถแบ่งประเภทของวัตถุได้ เช่น สีเขียวเราจะมองเป็นต้นไม้หรือพืชพันธุ์ต่างๆ สีน้ำเงิน เช่น แม่น้ำหรือหาดสมุทรสีแดง ก็คือตึกหรือดอกไม้ที่เราสามารถมองเป็นสีแดงได้นะคะ ข้อมูลที่ได้จากเครื่องตรวจวัดจะเก็บไว้ในรูปของข้อมูลภาพ ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการทำแผนที่ได้ค่ะ แสงที่ตาเรามองเห็นมีกี่สีคะแล้วมีกลิ่นอะไร มี3สีค่ะ มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงค่ะ พอเข้าใจไหมคะ เข้าใจ ค่ะ ขอบคุณ